และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงามแบบนี้ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดีและเรื่องไหนเธอในใจไม่มีแค่มีสายลมก็คือ